บนโลกที่ทุกอย่างถูกส่งข้ามทวีปในเวลาไม่กี่วันมีสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นมาก่อนมันคือเมืองลอยน้ำขนาดยักษ์ที่แล่นอยู่กลางมหาสมุทรโดยไม่มีใครพูดถึงและนั่นไม่ใช่คำเปรียบเปรยเพราะเรือบรรทุกสินค้ารุ่นใหม่แต่ละลำมีขนาดใหญ่พอจะเทียบเท่าตึกระฟ้าหลายสิบชั้นพร้อมตู้สินค้าหนักกว่า10,000 ตันที่เรียงซ้อนกันเป็นกำแพงเหล็กสูงตระหง่านโลกใบนี้ไม่ได้หมุนรอบเทคโนโลยีไม่ได้หมุนรอบเงินทุนแต่มันหมุนไปตามจังหวะของเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์ทันทีที่พวกมันหยุดระบบเศรษฐกิจทั้งโลกก็สะดุดเรากำลังจะพาคุณไปเจอกับ9เรือบรรทุกสินค้าที่เปลี่ยนโฉมโลจิสติกของโลกตั้งแต่เรือที่เคยหยุดคลองสุเอซนานถึง6 วันไปจนถึงเรืออัจฉริยะที่เดินทางได้แบบที่ไม่ต้องใช้มนุษย์นี่คืออภิมหากลไกที่ไม่ได้แค่ขนสินค้าแต่มันขนอนาคตของโลกทั้งใบมาดริดเมอร์สอาจไม่ใช่เรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่มันคือลำต้นๆที่ทำให้โลกเริ่มตั้งคำถามว่าเรือบรรทุกสินค้าควรใหญ่แค่ไหนถึงจะพอด้วยความยาวเกือบ400 เมตรความกว้าง 58.6 เมตรและความจุกว่า 2,500 TEU มันสามารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้มากพอที่จะรองรับสินค้าหนักกว่า 200,000 ตันในเที่ยวเดียวมูลค่าการก่อสร้างของเรือลำนี้อยู่ที่ประมาณ$190 ล้านหรือราว 6,800 ล้านบาทซึ่งถือเป็นการลงทุนระดับชาติในช่วงที่ทั่วโลกกำลังเผชิญต้นทุนน้ำมันที่ผันผวนและแรงกดดันด้านสิ่งแวดล้อมเริ่มทวีมาดริดเมอร์สใช้เครื่องยนต์แบบอัลตราลองสโตรกที่ลดการเผาไหม้เชื้อเพลิงลงกว่า 20% และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่าค่ามาตรฐานของ IMO อย่างมีนัยสำคัญมันยังถูกออกแบบให้รองรับการเดินทางในระยะไกลด้วยโครงสร้างเรือที่ลดแรงเสียดทานในน้ำและระบบควบคุมโหลดแบบคอมพิวเตอร์ช่วยกระจายน้ำหนักได้อย่างสมดุลแม้ในทะเลที่แปรปรวนมาดริดเมอร์สไม่ได้ถูกสร้างเพื่อแข่งกันแค่ใหญ่กว่าแต่มันถูกสร้างเพื่อเดินทางที่ฉลาดกว่าและยั่งยืนกว่าบนเส้นทางของโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจีนอาจไม่ได้เริ่มต้นเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมเรือบรรทุกสินค้าแต่เมื่อ COSCO Shipping Universe ถูกปล่อยลงน้ำในปี 2561 ทุกสายตาเริ่มหันกลับมามองจีนอีกครั้งด้วยความยาว 400 เมตรกว้าง 58.6 เมตรและความจุ 21,237 TEU มันกลายเป็นเรือธงลำแรกของจีนที่เข้าใกล้ระดับที่สุดในโลกทั้งด้านขนาดและสมรรถนะเรือลำนี้ไม่ได้ถูกสร้างเพื่อโชว์ขนาดเท่านั้นแต่มันถูกวางบทบาทเพื่อเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเส้นทางวันเบลวันโรดในการขนส่งสินค้าจากจีนผ่านเส้นทางเดินเรือใหม่ที่ครอบคลุมเอเชียตะวันออกกลางและยุโรปตะวันตกเรือลำนี้สามารถลำเลียงสินค้าได้มากกว่า 200,000 ตันในเที่ยวเดียวด้วยเครื่องยนต์ดีเซลความแรง 82,000 แรงม้าและความเร็วเดินทาง 22 นอตมูลค่าการก่อสร้างของเรือลำนี้อยู่ที่ประมาณ$150 ล้านหรือราว 5,300 ล้านบาทและยังเป็นต้นแบบสำหรับกลุ่มเรือขนาดใหญ่6 ลำที่ผลิตตามมาเพื่อสร้างเครือข่ายการขนส่งที่จีนควบคุมเองตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางและในยุคที่โลจิสติกคือพลังอำนาจทางเศรษฐกิจ COSCO Shipping Universe คือเครื่องยืนยันว่าจีนไม่ได้แค่ส่งสินค้าออกนอกประเทศแต่จีนตั้งใจที่จะควบคุมเส้นทางการค้าของโลกในอนาคตลำดับต่อมาคือ OCL ฮ่องกงคือชื่อที่โลกจำได้ในปี 2560 เพราะนี่คือเรือลำแรกของโลกที่ทำลายสถิติความจุเกิน 21,000 TEU ด้วยความยาว 399.87 เมตรกว้าง 58.8 เมตรมันสามารถบรรทุกสินค้าได้มากพอที่จะรองรับตู้คอนเทนเนอร์ 40 ฟุตเรียงกันเกือบ 10,000 ตู้และหนักรวมกว่า 210,000 ตันในแต่ละเที่ยวเรือลำนี้ถูกต่อขึ้นโดย Samsung Heavy Industry ให้กับบริษัทขนส่งจากฮ่องกงซึ่งในเวลานั้นยังถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักของภูมิภาคใช้เส้นทางเดินเรือจากเอเชียตะวันออกไปยังยุโรปเหนือเป็นหลักมูลค่าการก่อสร้างอยู่ที่ราว$160 ล้านหรือประมาณ 5,700 ล้านบาทและยังเป็นหัวหอกของกลุ่มเรือขนาดยักษ์ในชั้น G Class ที่มีอีก6 ลำตามมาในชุดเดียวกันที่สำคัญเรือลำนี้ไม่ได้ถูกพูดถึงแค่เพราะขนาดเพราะในปีเดียวกับที่มันเปิดตัวบริษัทเจ้าของก็ถูกซื้อกิจการโดย COSCO Shipping จากจีนแผ่นดินใหญ่และนั่นได้เปลี่ยนสถานะของมันในทันทีจากเรือฮ่องกงกลายเป็นเครื่องมือใหม่ในยุทธศาสตร์ของแผ่นดินใหญ่มันไม่เพียงบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ข้ามมหาสมุทรแต่มันยังลากเส้นเขตอิทธิพลของจีนเข้าไปถึงใจกลางทะเลอีกด้วยญี่ปุ่นอาจไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีฝูงเรือบรรทุกขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมปล่อยให้เวทีนี้กลายเป็นสงครามของจีนและยุโรปโดยไม่มีบทบาทของตัวเองเพราะในปี 2566 บริษัทวันหรือ Ocean Network Express ได้เปิดตัวเรือธงลำใหม่ที่เขย่าตารางจัดอันดับทั่วโลกทันทีในวันแรกที่ลงทะเลเรือลำนี้ชื่อว่า One Innovation มีความยาว 400 เมตรกว้าง 61.4 เมตรและบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้ถึง 24,136 TEU
ซึ่งมากกว่าเรือระดับเรือธงของยุโรปหลายลำที่ถูกสร้างมาก่อนหน้านี้ความพิเศษของมันไม่ได้อยู่แค่ตัวเลขความจุแต่คือแนวคิดที่ใส่ลงไปในชื่อ Innovation อย่างแท้จริงมันเป็นหนึ่งในเรือไม่กี่ลำในโลกที่ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงคู่ซึ่งรองรับทั้งเชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมและน้ำมันทางเลือกที่ลดมลพิษตัวเรือถูกออกแบบตามแนวคิดทรงเรือประหยัดพลังงานทำให้ลอยตัวในน้ำได้อย่างสมดุลแม้โหลดเต็มและใช้ระบบควบคุมโหลดด้วยคอมพิวเตอร์แบบเรียลไทม์เพื่อให้ปลอดภัยในทุกสภาพทะเลมันควรจะเป็นเพียงเรือขนสินค้าธรรมดาลำหนึ่งแต่ในเดือนมีนาคมปี 2564 โลกทั้งใบต้องหยุดชะงักเมื่อเอเวอร์กิฟเว่นแล่นเข้าสู่คลองสุเอซแล้วถูกลมกระโชกแรงพัดจนเกยฝั่งตัวเรือที่ยาวกว่า 400 เมตรหนักกว่า 220,000 ตันพาดขวางเส้นทางเดินเรือที่เชื่อมระหว่างยุโรปกับเอเชียจนเป็นอัมพาตตลอดเวลา 6 วันเต็มที่มันติดอยู่อย่างนั้นเรือมากกว่า 400 ลำถูกกักไว้ในคิวด้านหลังความเสียหายรวมที่ประเมินได้ทะลุ 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและทำให้คำว่าเอเวอร์กิฟเว่นถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของโลจิสติกโลกแต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้คือเหตุการณ์นี้ทำให้บริษัทประกันภัยทางทะเลทั่วโลกต้องประเมินความเสี่ยงใหม่ทั้งระบบรวมถึงรัฐบาลหลายประเทศเริ่มลงทุนพัฒนาทางเลือกอื่นอย่างเส้นทางอาร์กติกเหนือหรือโครงการคลองใหม่ในตะวันออกกลางการเกยฝั่งของเรือลำเดียวกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดระเบียบใหม่ในภูมิศาสตร์การขนส่งระดับโลกเรือลำนี้เป็นของบริษัทโชเอคิเซนไคชะจากประเทศญี่ปุ่นดำเนินการโดย Evergreen Marine จากไต้หวันและถูกต่อขึ้นโดย Imabari Shipbuilding ในปี 2561 มูลค่าก่อสร้างราว 160 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 5,700 ล้านบาทEver Given กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเปราะบางในห่วงโซ่อุปทานแม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าเพียงใดแค่เรือยักษ์หนึ่งลำเกยฝั่งผิดจังหวะโลกก็ต้องจ่ายราคาหนักจนไม่มีใครลืมหลังจากเหตุการณ์ Ever Given โลกเริ่มตั้งคำถามว่าเรือขนาดยักษ์แบบนี้จะใหญ่เกินไปหรือยังแต่คำตอบจาก Evergreen กลับเป็นอีกทางพวกเขาได้สร้าง Everest โดยเปิดตัวในปี 2564 เป็นเรือในรุ่น A-Class ของ Evergreen มีความยาว 400 เมตร กว้าง 61.5 เมตร และสามารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้มากถึง 23,992 TEU นั่นหมายถึงความจุที่มากกว่า Ever Given ราว 2,000 ตู้ และกลายเป็นเรือบรรทุกสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานั้นมูลค่าก่อสร้างของเรือลำนี้อยู่ที่ประมาณ 180 ล้านดอลลาร์หรือราว 6,400 ล้านบาทสร้างโดย Samsung Heavy Industry จากเกาหลีใต้และใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ประสิทธิภาพสูงที่เงียบกว่าเดิมและยังปล่อยมลพิษที่ต่ำกว่าค่ามาตรฐาน IMO Everest ยังเสริมระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบเพื่อปรับทิศทางและกระจายน้ำหนักอย่างแม่นยำลดโอกาสผิดพลาดซ้ำรอย Ever Given อย่างชัดเจนมันไม่ใช่การหนีบทเรียนเดิมแต่คือการกลับมาพร้อมโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่กว่าและเทคโนโลยีที่พร้อมกว่าทุกลำก่อนหน้าย้อนกลับไปไม่ถึง 10 ปีก่อนอุตสาหกรรมเดินเรือของเกาหลีใต้เคยเกือบล่มสลายหลังจากสายการเดินเรือยักษ์ใหญ่อย่างฮันจินล้มละลายลงในปี 2559 แต่นั่นไม่ได้หมายถึงจุดจบเพราะพวกเขากลับมาพร้อมเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเวลานั้น HMM Anje Siras ถูกปล่อยลงน้ำในปี 2563 มันคือเรือธงของเกาหลีใต้ด้วยความยาว 399.9 เมตร กว้าง 61 เมตร และความจุถึง 23,964 TEU ด้วยมูลค่าการก่อสร้างประมาณ 150 ล้านดอลลาร์หรือราว 5,300 ล้านบาท HMM Anje Siras เป็นหนึ่งในโครงการเรือ A-Class ทั้งหมด 12 ลำที่รัฐบาลเกาหลีใต้สนับสนุนโดยตรงเพื่อฟื้นฟูศักยภาพการเดินเรือของชาติทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่มันขนจึงไม่ใช่แค่สินค้าแต่มันบรรทุกเครดิตทางเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของชาติไปพร้อมกันขนาดอาจจะวัดได้ด้วยเมตรแต่วิสัยทัศน์วัดได้จากสิ่งที่คุณกล้าทำก่อนใครและในปี 2562 MSC กุนซุนคือเรือลำแรกของโลกที่รวมขนาดและสมองไว้ในลำเดียวกันมันถูกสร้างขึ้นโดยเจ้าเก่าเจ้าเดิม Samsung Heavy Industry จากเกาหลีใต้เพื่อส่งมอบให้กับบริษัทเดินเรือจากสวิตเซอร์แลนด์ที่กำลังจะเปลี่ยนสมดุลของโลกขนส่งมีความยาว 400 เมตร กว้าง 61.5 เมตร บรรทุกได้มากถึง 23,756 TEU และใช้เครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบมูลค่าการก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ 160 ล้านดอลลาร์หรือราว 5,700 ล้านบาทจุดต่างของ MSC กุนซุนไม่ใช่แค่เรื่องขนาดแต่มันคือเรือลำแรกที่ติดตั้งระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มลำทั้งการจัดเรียงตู้คอนเทนเนอร์แบบเรียลไทม์ระบบตรวจจับแรงลม
และโหลดบาลานซ์อัตโนมัติเพื่อเพิ่มเสถียรภาพและความปลอดภัยในทุกสภาพอากาศมันยังเป็นต้นแบบของเรือ A-Class อีกหลายลำในเครือ MSC ที่กลายเป็นกำลังหลักในการขนส่งระหว่างเอเชียและยุโรปในยุคปัจจุบัน MSC กุนซุนไม่ใช่แค่เรือที่บรรทุกได้มากที่สุดในยุคนั้นแต่มันคือก้าวแรกของการเปลี่ยนเรือบรรทุกสินค้าให้กลายเป็นเครือข่ายดิจิทัลลอยน้ำที่คุมได้จากศูนย์บัญชาการถ้าใครคิดว่าโลกเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์เริ่มอิ่มตัวไปแล้ว MSC Irina คือคำตอบที่ชัดเจนว่าการแข่งขันยังไม่จบง่ายๆเรือลำนี้เปิดตัวในปี 2566 และกลายเป็นเรือบรรทุกสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกทันทีด้วยความยาว 399.9 เมตร กว้าง 61.3 เมตร และความจุสูงสุดถึง 24,346 TEU มันสามารถลำเลียงตู้คอนเทนเนอร์ได้มากกว่าทุกลำก่อนหน้านี้พร้อมน้ำหนักบรรทุกมากกว่า 240,000 ตันในเที่ยวเดียวมูลค่าการก่อสร้างของเรือลำนี้อยู่ที่ประมาณ$190 ล้านหรือราว 6,800 ล้านบาทสร้างโดยหยางซีเจียงชิปบิลดิ้งจากประเทศจีนให้กับ MSC บริษัทเดินเรือขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันไม่ได้ใหญ่แค่ตัวเลขแต่มันถูกออกแบบให้ใช้พลังงานน้อยลงกว่าเรือระดับเดียวกันถึง 20% ด้วยโครงสร้างตัวถังแบบไฮโดรไดนามิกที่ลดแรงต้านของน้ำและติดตั้งระบบบริหารเส้นทางอัตโนมัติที่เรียนรู้จากข้อมูลสภาพอากาศและคลื่นทะเลแบบเรียลไทม์มันยังสามารถสื่อสารกับเรือในเครือแบบเรียลไทม์เพื่อปรับจังหวะการเดินทางให้เกิดการขนถ่ายต่อเนื่องโดยไม่มีเวลาเสียเปล่าแม้แต่ชั่วโมงเดียว MSC Irina ไม่ได้สร้างมาเพื่อครองสถิติแต่มันคือเรือที่นิยามใหม่ว่าขนาดและสมองสามารถอยู่ในลำเดียวกันได้และเป็นหลักไมล์ล่าสุดของโลกที่ยังไม่หยุดวิ่งในสนามของเรือยักษ์โลกในทุกวันนี้เคลื่อนไหวอยู่บนรางเหล็กใต้สายไฟและเหนือผิวน้ำเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์ไม่ใช่แค่กล่องลอยน้ำแต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่มองไม่เห็นของระบบเศรษฐกิจทั้งโลกทุกครั้งที่เรือหนึ่งลำเดินทางข้ามมหาสมุทรมันกำลังพาเสื้อผ้าอาหารวัสดุก่อสร้างและเทคโนโลยีจากอีกซีกโลกมาหาเราและในบางครั้งแค่ลำหนึ่งหยุดโลกทั้งใบก็ต้องหยุดตามเรือที่คุณเห็นไม่ใช่แค่ยานพาหนะขนสินค้าแต่มันคือภาพสะท้อนว่าใครครองเส้นทางทะเลได้ก่อนคนนั้นก็ครองต้นทุนโลกได้ก่อนและในยุคที่ทุกวินาทีคือเงินเรือบรรทุกขนาดยักษ์เหล่านี้คือหมากสำคัญที่ไม่ได้เล่นในทะเลแต่เล่นในเกมเศรษฐกิจโลก